ฐานตาและกราฟิกสวัสดีค่ะ เราจะมาสร้างภาพเอไอด้วย Adobe Photoshop นะคะ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณวันนี้นะคะ วันที่23เดือนสิงหาคมปีคศ2025นะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากไปที่ New File ก่อนเลยนะคะ รอสักครู่นะคะเมื่อกี้คลิก โอเคเมื่อกี้อาจจะคลิกแบบเบาไปนิดหนึ่งนะคะ New File แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ต้องการเป็น Inch Pixel หรือ Centimeter หรือว่า Millimeter ก็ได้นะคะ หรือเป็น Point หรือว่าอันเนี้ย Pixel ก็ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้ก็เราจะเลือกเป็น Pixel นะคะ เพราะว่าถ้าสร้างภาพสร้างภาพเอไอนะคะ ถ้าเอาไปขายหรือว่าไปทำเว็บไซต์ในการใช้ในงานดิจิทัลต่างๆที่เป็นอ่าส่วนใหญ่นะคะจะเป็นการกำหนดค่าไซซ์ด้วยพิกเซลนะคะแล้วก็เซฟชื่อหรือว่าไม่เซฟชื่อก็ได้นะคะอันนี้เราจะไม่เซฟนะคะแล้วก็ create พอมาหน้านี้นะคะ create แล้วนะคะก็จะเป็นหน้าว่างๆนะคะไม่มีอะไรเลยนะคะเราก็จะเริ่มเลือกอันนี้นะคะเป็นฟังก์ชันใหม่จาก Adobe นะคะก็คือเป็นการสร้างภาพด้วยเอไอนั่นเองนะคะแล้วก็คลิกที่ generate image นะคะ ช่องนี้นะคะ generate image นะคะตรงนี้เป็นการใส่ text หรือว่า wording นะคะในการออกคำสั่งนะคะก็คือเราต้องการภาพแบบไหนภาพอะไรนะคะเราต้องพิมพ์ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยค่ะเอ่อโดยหลักแล้วนะคะโปรแกรมนี้นะคะจะใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่าถามว่าภาษาไทยได้ไหมภาษาไทยได้แต่ว่าการสร้างภาพส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษอะมันจะได้ภาพที่แบบว่าตรงสเปกกว่านะคะเอ่อหรือไม่ก็อาจจะสวยกว่าในบางรูปบางคำสั่งนะคะแล้วแต่นะคะทีนี้เรามาดูรูปแบบนะคะของภาพเอไอที่ในการสร้างโดยโปรแกรม Adobe Illustrator ไม่ใช่ค่ะ Adobe Photoshop ค่ะก็จะมีทั้งหมด2แบบนะคะ อันนี้นะคะคอนเทนต์ไทยค่ะจะมีคอนเทนต์ไทยที่เป็นอาร์ตนะคะแล้วก็คอนเทนต์ไทยที่เป็นโฟโตนะคะแล้วก็เอฟเฟกต์นะคะตรงนี้จะเป็นรูปแบบของรูปภาพว่าต้องการรูปแบบไหนนะคะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะคะแล้วก็สไตล์นะคะเป็น reference image นะคะก็จะต้องการให้รูปออกมาเนี่ยเหมือนแบบลักษณะแบบไหนนะคะคล้ายๆแบบว่าใช้แนวอาร์ตเวิร์กแบบไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องสีด้วยนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบอีกเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเราจะเริ่ม generate รูปภาพกันเลยนะคะ การ generate รูปภาพนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเอาเป็นโฟโตดีกว่านะคะ ก็เลือกอาจจะเป็นอันนี้จะเป็นโฟโตนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาอันใหม่นะคะ อาจจะเป็นอ่าเอาเป็นไอซ์มอคค่านะคะ in the in the glass put on the table at the cafe นะคะลองดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ generate นะคะในการ generate รูปภาพเอไอนะคะเอไออะจะรับคำสั่งจากเราแต่ว่าเอไอเนี่ยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะว่าเอไอประมวลผลรูปภาพในโลกออนไลน์ต่างๆให้นำมาสร้างใหม่นะคะก็คือเอไอจะนำภาพแล้วก็ไฟล์อาร์ตเวิร์ก แล้วก็วิดีโอต่างๆนะคะนำมาสร้างเป็นรูปภาพอันใหม่หรือวิดีโออันใหม่ขึ้นมานะคะดังนั้นในการสร้างรูปภาพด้วยเอไอนะคะจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็คือจะ
ไม่สามารถสร้างภาพด้วยเอไอได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของเอไอในแบบการป้อนคำสั่งที่แบบว่าเป็นแบบง่ายๆสั้นๆนะคะก็คือถ้าอยากให้มันสวยกว่านี้เราก็จะต้องใส่รายละเอียดให้เยอะกว่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาใหม่นะคะเราอาจจะเอาเป็นอ่าชลองใช้คำสั่งที่ในนี้นะคะตัวอย่างที่อยู่ในตัวอย่างอันนี้มีอยู่แล้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นอ่าใช้เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนคำนิดหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็ generate นะคะอันนี้ความไวของการ generate ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะคะว่าอินเทอร์เน็ตแรงหรือไม่แรงนะคะก็ความเร็วก็จะแตกต่างกันไปนะคะได้มาแล้วนะคะรูปภาพอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะการสร้างรูปภาพโดยเอไอนะคะ อันนี้มาให้ดูทีนี้เนี่ยในการเซฟรูปภาพนะคะการ generate ภาพของเอไอน่ะค่ะเอไอจะสร้างมา3รูป1 2 3นะคะแต่ว่าถ้าเราต้องการ3รูปเลยเนี่ยมีวิธีทำนี้ก็คือสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะคะไปที่มุมไปที่ panel layer panel นะคะแล้วก็ create คลิกตรงเครื่องหมายบวกนะคะข้างล่างนี้นะคะ create new layer ขึ้นมานะคะแล้วก็เปลี่ยนทำเป็นชื่อว่า photo one ก็ได้นะคะตอนนี้นะคะเราก็เลือกเอารูปแรกก่อนนะคะรูปแรกเราต้องการรูปแรกนะคะแล้วก็คลิกที่รูปแรกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็กด Ctrl C นะคะแล้วก็คลิกที่ layer ที่เราจะนำรูปไปวางนะคะแล้วก็กด Ctrl V โอเค ทีนี้เราก็มาปิดตาเดี๋ยวนะคะมันจะสร้าง layer เข้ามาใหม่ไม่เป็นไรโอเคก็เอาเป็นลบอันเก่าออกก็ได้ค่ะแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อนะคะให้เป็นชื่อของเราเองนะคะเช่น photo one นะคะโอเคอันนี้ได้ไปแล้วนะคะเป็นรูปที่1แล้วก็ปิดตานะคะแล้วก็เปิดตา original layer เข้ามานะคะอันนี้ก็คือเป็น original layer ที่สร้างเอไอรูปที่2นะคะเราจะเอารูปที่2นะคะแล้วก็ไปเลือกรูปที่2ก่อนนะคะแล้วก็คลิก1ครั้งนะคะคลิกรูปที่21ครั้งแล้วก็จะรูปตรงนี้ก็รูปเอไอก็จะปรากฏรูปตรงนี้ขึ้นนะคะแล้วเราก็กด Ctrl C นะคะแล้วก็ Ctrl V ไปเลยนะคะอันนี้ก็จะมาแบบเป็นใช้คำแล้วก็ตั้งชื่อเป็น Photo 2ค่ะก็จะมีทั้งหมด2รูปแล้วนะคะตอนนี้2รูปแล้วต่อมาแล้วก็เปิดตา Original Layer นะคะต่อไปเลือกรูปที่3นะคะเราต้องการเซฟรูปที่3ด้วยนะคะแล้วก็คลิกที่นี่1ครั้งนะคะแล้วก็มาคลิกที่รูปภาพอันใหญ่1ครั้งนะคะแล้วก็กด Ctrl C นะคะแล้วก็ Ctrl V ไปเลยนะคะรูปที่3มาแล้วนะคะเดี๋ยวปิดตา Original ก่อนนะคะแล้วก็ตั้งชื่อเป็น Photo 3นะคะหรือ Photo 3นั่นเองนะคะโอเคทีนี้เราจะมาเซฟรูปทีละขั้นตอนเลยนะคะเดี๋ยวเรียงเซฟรูปที่1ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งนะคะไปที่ไฟล์ export แล้วก็ export as นะคะในการเซฟรูปภาพให้มีขนาดไฟล์ที่อ่ามีความละเอียดสูงนะคะแล้วก็จะเป็นภาพพื้นหลังก็จะเป็น JPG นะคะที่แบบนี้นะคะในลักษณะรูปภาพแบบนี้นะคะเป็นรูปภาพที่เป็นโฟโตที่มีพื้นหลังนะคะเราก็จะเซฟเป็น JPG นะคะแล้วก็ไปที่ปุ่ม Export ได้เลยค่ะแล้วก็เซฟนะคะเซฟรูปเป็น
เอไอเอไอ Mocha 1ก็ได้นะคะกับส่วนรูปที่2นะคะเราก็เปิดไฟล์รูปที่2ขึ้นมานะคะแล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ Export นะคะแล้วก็ Export as แล้วก็เลือกเป็นดูว่าเป็น JPG หรือยังนะคะเป็น JPG แล้วนะคะแล้วก็ไปที่ปุ่ม Export แล้วก็เซฟไฟล์นะคะเป็นเอไอ underscore mocha นะคะ mocha 2นะคะแล้วก็ enter เรียบร้อยนะคะเซฟเรียบร้อยแล้วต่อไปรูปที่3แล้วก็ปิดตารูปที่2ก่อนนะคะแล้วก็มาเปิดตารูปที่3นะคะรูปที่3ก็จะโผล่ขึ้นมานะคะแล้วก็คลิกที่ไฟล์นะคะแล้วก็ export as แล้วก็เช็กรายละเอียดว่าฟอร์แมตเป็น JPG หรือเปล่านะคะ Quality High หรือยัง High แล้วนะคะแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Export โอเคตอนนี้เราก็จะมาเซฟเป็นเอไอ Mocha นะคะ3เรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็ได้รูปภาพแล้วนะคะก็เป็นวิธี